งบ่พอเด้มีบักเห็บลงมาน้ำใจละขาวบนวนเป็นแบนอยู่หั่นกำลังลงเม็ดเงยบักใหญ่นึงเห็บลูกเห็บโอ้เนาะหลอดหลอดพักไฟก็ได้ตกลูกบักเห็บตกฟ่องดงเด้งลงขาวตันพานอยู่ว่าเป็นวานนั่นอันอย่างว่าเป็นวานปุ๋ยมันตกมันนองมันแหงตรงเตงเบิ่งมื้ออื่นสภาพผักสิเป็นจังไดคือสิบ่ตายดอกติเพราะว่ามันอากาศมันก็บ่หนาวครับแต่ว่าเบิ่งก่อนเบิ่งอาการบัดเพิ่นสิมาเป็นโตมาเป็นก้อนฝนก็ได้